เรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องทำครัวนะคะมากรุก็คือเป็นครัวที่ลูกค้านะคะเพื่อนสนิทนี่แหละค่ะเพิ่งซื้อบ้านนะคะแล้วก็ตัวครัวก็จะเป็นแบบจริงๆพื้นที่โอเคพื้นที่ประมาณ4x4หรือ5x4ตารางเมตรเนี่ยค่ะนี่ก็แต่ว่ามันมีเป็นชั้นเป็นแบบท็อปเชลฟ์ด้านเดียวทีนี้จากการดูหน้างานเราเนี่ยก็ดูแล้วฟังก์ชันเนี่ยมันน่าจะทำได้เป็นตัว L นะคะก็เลยแนะนำคุณแอนคุณโกไปว่าเนี่ยถ้าจะทุบตรงนี้ทิ้งเนื่องจากระดับมันแบบไม่ค่อยเวิร์กอะค่ะมันจะเป็นแบบ2สเต็ปอะไรเงี้ยจากที่เก่าของที่บ้านนะคะก็เขาก็โอเคแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องธีมเรื่องฟังก์ชันการทำงานแล้วก็การทำครัวนี่ใครทำแล้วเขาใช้งานกันยังไงนะคะก็เราจะได้เอามาคอมไบน์กับสิ่งที่เราจะช่วยออกแบบซึ่งใช่มันเป็นพื้นที่ที่เล็กแต่ว่าพื้นที่ที่เล็กแล้วก็ให้มันฟังชั่นอลเนี่ยเราต้องฟังการใช้งานของลูกค้าด้วยแล้วก็เอาตรงนั้นมาออกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ถามก็คือถามหลายคำถามเหมือนกันเพื่อให้ได้คำตอบที่ออกมาเพราะบางทีแบบการใช้งานกับการออกแบบเนี่ยจริงๆมันอาจจะแบบไม่คล้องจองกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเราได้โจทย์ตัวนี้มานะคะพร้อมฟังก์ชันทั้งหมดแล้วก็เอาแบบในครัวเนี่ยมาสเกจแล้วก็มีคุยเรื่องบัดเจ็ตด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะที่อยู่เน้นเรื่องบัดเจ็ตนี่ไม่ใช่หลายเพราะว่าถ้าเราไม่คุยก่อนแล้วเนี่ยเวลาเรามาออกแบบสรุปหรือว่าลูกค้าคิดว่าอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้เราไม่รู้คอสของมันเนี่ยมันทำให้แบบทั้งคู่เสียเวลาคือจะต้องมาแบบรีไวซ์การออกแบบแล้วก็เจ้าของกับดีไซเนอร์ต้องมาเจอกันบ่อยขึ้นเพื่อที่จะแก้แบบทีเนี้ยตัวครัวมันเป็นอะไรฟังก์ชันที่แบบชัดเจนมากก็คือใช้งานแบบมีเตามีซิงค์ใช่ไหมคะมีฮูดมีไม่กี่ฟังก์ชันแล้วก็ storage ก็คือเราต้องเช็คด้วยว่า storage เนี่ยเก็บอะไรบ้างเขาใช้เก็บส่วนไหนแล้วพอดีคู่นี้เพิ่งมีลูกด้วยนะคะน้องโอมเป็นเจ้าของบ้านนะคะก็ต้องมีก็เลยแนะนำสิ่งที่ลึกหน่อยแล้วก็กว้างหน่อยเพราะว่าจะต้องมีพวกขวดนมขวดอะไรแล้วก็ให้มันแยกชัดเจนนะคะแล้วก็ของข้าวของอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ที่เก็บของทุกอย่างให้มันดูเรียบร้อยแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ทุกวันนะคะทีนี้พอกลับมาก็คือตัวฟังก์ชันเนี่ยเราก็มาดูว่าที่เราแนะนำไปเนี่ยการล้างอะไรที่เยอะมันจะอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็บอกทางลูกค้าไปว่าจะอยู่มุมนี้ถ้าเขาโอเคก็มาเอาเรื่อง material นะคะ material ก็ดูว่าที่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาแต่งไปบ้างแล้วเนี่ยเป็นแบบไหนก็อย่าให้ตีไกลไปกว่าแบบเดิมมากนักก็คือก็ถามเขาว่ายังจะใช้ material ตัวเดิมๆซึ่งเป็น maple ขาวเนี่ยอยู่หรือเปล่านะคะเขาก็บอกว่าก็ชอบสีนี้อยู่ก็เลยเอามาใช้นิดหน่อยแล้วก็พอเราได้บัดเจ็ตมาในใจของเขาปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาแตกว่ามันใช้กับส่วนไหนได้บ้างซึ่งปกติส่วนใหญ่ดีไซเนอร์ก็จะค่อนข้างจะรู้คอสคร่าวๆอยู่กับตัวเองแล้วคือถ้าเกิดกรณีที่แบบงบประมาณนึงเนี่ยมันเอากระจายตรงไหนได้เนี่ยเราก็จะรู้วิธีที่จะออกแบบนะคะ Final Result ออกมาซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็ดูประมาณแบบไม่น่าจะบานตู้เยอะนะคะเพราะไม่น่าจะลิ้นชักเยอะเพราะว่าบานตู้กับลิ้นชักเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้การก่อสร้างหรือการทำเฟอร์นิเจอร์ครัวเนี่ยแพงนะคะก็เลยถามทางลูกค้าไปว่าถ้าต้องเก็บของเป็นโอเพนเป็นโชว์บ้างเนี่ยแต่คือเก็บเรียบร้อยอะไรเงี้ยชอบไหมเขาก็บอกว่าได้แล้วก็มีที่บานตู้เก็บในส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้แบบได้โซลูชันมาว่าโอเคบานตู้มีบางส่วนลิ้นชักก็ลดเท่าจำนวนที่เราต้องการจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่เป็น Open Shelf นะคะแล้วก็มีที่เก็บพวกแนะนำให้มีที่เก็บซ่อนพวกไม้กวาดพวกไม้ถูด้วยเพราะว่ากับถังขยะเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านส่วนใหญ่ทำไปแล้วแบบอาจจะลืมแนะนำทางลูกค้าให้มีที่เก็บไม้กวาดนะคะม็อบแล้วก็ที่เก็บขยะด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านที่ออกแบบมาเราไม่มีมุมเก็บเนี่ยก็อาจจะใช้งานลำบากแล้วก็เป็นที่เกะกะตานะคะกับตัวเองด้วยแล้วก็เรื่องไฮจีนด้วยก็คืออาจจะไม่สะอาดนักอันนี้ก็ลงตัวได้ดีทีนี้เราก็แบบเอาผู้รับเหมาที่เรารู้จักเพราะช่วงเนี้ยทุกคนก็อาจจะ
ไม่ได้มีงานเยอะมากนักก็น่ารักมากก็มารับงานที่นี่นะคะก็ให้เพื่อนมาทำด้วยก็เป็นกรุ๊ปเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ตัวดีเทลบางตัวอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวังไว้มากนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูงานตลอดเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยก็ไม่อยากไปเพิ่มตัวแปรในความเสี่ยงในการดูงานก็มีวิดีโอให้ดูอะไรเงี้ยก็ทักเป็นบางจุดแล้วก็อะไรที่ทางผู้รับเหมาพอทำได้แล้วลูกค้าโอเคก็ขอเป็นจุดๆไปนี้พอจบขึ้นมาก็ไปดูงานดีเฟกต์อีกทีหนึ่งแล้วก็แจ้งว่าต้องดูมุมไหนให้เรียบร้อยแล้วก็เพื่อที่จะจ่ายแบบงวดสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะก็พอไปดูก็มีเรื่องซิลิโคนเพราะส่วนใหญ่ช่างเฟอร์นิเจอร์บางคนก็จะไม่เก่งเรื่องซิลิโคนแต่แบบรายละเอียดซิลิโคนจริงๆแบบมันเป็นอะไรที่ทำให้งานสวยด้วยนะคะถ้าเก็บงานซิลิโคนดีๆซึ่งอันเนี้ยเผอิญไปดูแบบมันเยิ้มๆออกมานิดนึงก็เลยแบบให้แก้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำก็คือจริงๆอ่ะครัวเป็นหินอะไรไปหมดเลยก็ได้แต่ว่าณในงบที่ให้มานะคะเราก็ไม่อยากจะแบบให้มันเกินงบมากนักเราก็กระจายเป็นเอาท็อปเนี่ยเป็นหินนะคะเป็นหินเทียมซึ่งมันขัดมันเช็ดทำความสะอาดง่ายแล้วก็ตรงที่เป็น backsplash ที่เป็นข้างๆที่กันเปื้อนนะคะก็เป็นลามิเนตได้เพราะว่าลามิเนตพอแบบเราทำแบบซัพพอร์ตข้างหลังเราเนี่ยมันก็ดูรวมๆมันก็เหมือนหินก็ให้มันเป็นฟีเจอร์ที่เป็นหินมีลายเป็นลามิเนตเป็นหินอ่อนสีดำมีลายนิดนึงแล้วก็ตัวท็อปเป็นแบบสีดำสนิทนะคะแล้วก็สีทั่วไปเป็นสีขาวพร้อมกับสีเมเปิลแทรกในชั้นเก็บของที่โชว์เพราะฉะนั้นก็จะได้ทุกอย่างถูกใจลูกค้าหมดทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เราก็จะเช็คเรื่องแก๊สด้วยว่าแก๊สเนี่ยเขาใช้ทำกับข้าวเนี่ยเขาใช้ไซส์ไหนก็หารายละเอียดให้หมดทุกอย่างแล้วก็ใส่ตู้แก๊สด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะได้แบบเรียบร้อยแล้วก็พอทั้งหมดทั้งมวลก็พอออกมาลูกค้าก็แฮปปี้น่ารักมากคู่นี้คือคุยง่ายแล้วก็อันไหนที่เขาไปช่วยซื้อของให้เขาก็จะไปของเขานะคะแล้วก็มาส่งมาถามเราว่าอย่างนี้ได้ไหมตามไซส์ไหมซึ่งแบบก็คุยง่ายมากแล้วก็จบเป็นเรื่องๆไปอย่างง่ายก็ใช้เวลาประมาณเดือนนิดๆอะค่ะก็ไม่ได้แบบเกินไปเยอะแล้วก็ตอนไปตรวจล่าสุดก็ดูแฮปปี้ดีนะคะก็ขอบคุณมากทุกคนทั้งผู้รับเหมาทั้งลูกค้านะคะน้องโอมนะคะก็เดี๋ยววันหลังก็เราไปใช้ครัวนี้ทำอะไรสนุกไปทำอะไรทานกันนะคะก็อันนี้เป็นเคสเล็กๆทีนี้อีกนิดนึงจะทิ้งไว้ว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะช่วยแชร์ Subscribe แล้วแคปไว้แล้วส่งมาให้ยูจะดีไซน์ให้ฟรีนะคะ3คนนะคะภายในเดือนอันนี้สิงหาภายในเดือนกันยานะคะจะดีไซน์ให้ฟรีในพื้นที่ประมาณไม่เกิน30ตารางเมตรนะคะคือส่งรูปส่ง Dimension มาให้แล้วเดี๋ยวยูดีไซน์ให้ฟรี3คนนะคะแชร์ให้ได้10คนขึ้นไปแล้วก็ Subscribe กดไลค์แล้วก็ Follow คลิป YouTube พี่ยูกรุเรื่องไปเรื่อยๆนะคะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาแจกบ่อยๆขอบคุณมากค่ะแล้วมาดูครัวใหม่ของน้องโอมพี่แอนนะโกกันนะคะตามมาค่ะที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเติมมานะคะจากไม่มีอะไรเลยเพราะว่าถ้าแผนไปด้านซ้ายที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นมาจากโครงการนะคะเป็นแบบตัวไอยาวๆอย่างเดียวทุกอย่างแบบเรียงกันถือทั้งเตาทั้งซิงค์ทั้งอะไรเราก็เลยแนะนำให้เพิ่มซิงค์ไปทางด้านขวาแล้วก็ต่อเติมชั้นที่เก็บของทุกอย่างเดี๋ยวมาแอบฟังคุณโกกับคุณแอนนินทาพี่ยุกกันนะคะครัวเสร็จแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างรู้สึกถูกใจมากก็มันเหมือนที่ฝันไว้ว่าอยากได้ครัวแบบนี้ก็จากที่ตอนแรกเนี่ยทางโครงการเขาจะมีก่อซิงค์ไว้ให้พี่ยูก็เป็นคนที่ช่วยแนะนำออกแบบให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นเยอะเลยโดยการทุบของเก่าทิ้งไปเลยก็สร้างใหม่ได้แบบออกแบบเน้นการใช้สอยในชีวิตประจำวันจริงๆว่าเรามีพื้นที่ที่ไม่ใหญ่แต่มีงบก็ไม่ได้เยอะแต่ก็สามารถที่
ทำให้ออกมาแล้วดูดี ได้อย่างที่ชอบที่ฝัน ใช่แล้วก็มีการตอนแรกเนี่ยก็ให้โจทย์ว่าเราอ่ะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นคล้ายๆมินิมอลเป็นสีไม้สีขาวก็ได้แบบออกมาที่มีผสมมินิมอลกับโมเดิร์นให้ถูกใจมีการเล่นไฟมีการใช้แบ็กสแปลชแล้วก็ท็อปผิดสีดำทำให้ดูมีราคาทำให้บ้านเราดูแพงขึ้น แล้วถ้าถามว่าชอบส่วนไหนในครัวมากที่สุด จะตอบว่ายังไงคะ ชอบหลายอย่างมากเลยนะ แต่ถ้าต้องตอบมาที่สุดก็ชอบเป็นไฟดีกว่า เพราะว่ามันดูเก๋มากเลยอ่ะรู้สึกว่าบางทีมันทำความรู้สึกบรรยากาศให้เราดูแบบอยากทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยดูให้แบบว่าความสุขทางใจแล้วพี่ล่ะ ก็ชอบทุกอย่างที่เป็นครัวเนี่ยแต่ที่ชอบมากๆก็คือตรงช่วงเตาแก๊สกับซิงค์เนี่ยรู้สึกว่ามันก็ได้อย่างที่คิดไงมันก็เลยชอบว่ามันแยกส่วนกันด้วยในขณะที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าถ้าเรา มันสะดวกใน ถ้าเรา การ เทแบ ใช้ บอย่างเงี้ยเราจะมีแค่ฝั่งเดียวแล้ว มันไม่ใกล้กันเกินไปแล้วก็โอเคชอบ อยากฝากอะไรถึงคุณยุคะ ก็ขอบคุณพี่ยุมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ เพราะว่าพี่ยุคอยช่วยทุกอย่างเลย ออกแบบ แบ่งเบาการทำบ้านของเราไปได้เยอะเลยค่ะ ออกแบบมาช่างให้ได้เลยดูด้วยหลายอย่าง ตั้งแต่มาดูพื้นที่ช่วยประสานงานช่าง ช่วยถึงรายละเอียดการซื้อของ แล้วก็ขนาดทำเสร็จแล้วก็ยังมาช่วยดูรีเฟกตอนจบอีกแล้วคอยติดตามงานทุกอย่างให้แถมที่สำคัญคืองบประมาณที่เราตั้งไว้ก็ไม่เกินด้วยที่ช่วยตัดซึ่งงบเราก็ไม่เยอะอะนะก็อาจจะทำให้แพลนงานยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าพี่ก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันลงตัวขณะที่อยู่ในงบที่เรามี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กระดิ่งและแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ